สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับสมาร์ทวอทช์นะครับอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสมาร์ทวอทช์ตัวนี้นะครับเป็นสมาร์ทวอทช์ระบบ Android นะครับเป็นชื่อรุ่นที่เขาให้มานะฮะเป็นรุ่น Z01 นะครับตัวนี้เป็นระบบ Android นะครับ Android 5.1 นะครับตัวนี้จะเป็นสีเงินนะครับสีเงินสายดำนะครับมาพร้อมกับระบบ Android 5.1ความจุในเครื่องมีให้4จิกนะฮะแล้วก็รองรับเมมได้อีก32นะครับกล้องนะครับ5ล้านนะครับสามารถแต่งภาพได้ในเมนูของกล้องนะฮะก็จะมีระบบยิ้มแล้วก็ถ่ายภาพได้ด้วยนะครับเท่าที่ผมเข้าไปดูนะครับตัวนี้ภายนอกเป็นโลหะแข็งแรงนะครับน้ำหนักมีน้ำหนักทีเดียวนะครับนาฬิกาดูเหมือนจะใหญ่แต่ว่าพอเทียบกับแขนใส่เข้าไปแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะครับก็ดูเท่ดีนะครับตัวนี้จะเป็นสีเงินแล้วก็ตัวนี้เป็นช่องใส่ซิมนะครับเขาจะคลายน็อตมาหลวมๆนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้ขันแน่นนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับจะมีเซ็นเซอร์วัดหัวใจแล้วก็ช่องที่เราจะเปิดฝาหลังเพื่อที่จะเปลี่ยนแบตแล้วก็เพิ่มเมมใส่เมมได้นะครับตัวนี้เป็นตัวชาร์จเป็นแม่เหล็กเขาจะมีมาให้นะครับเป็นแบบกลมๆดูดลงไปเลยนะครับพอดีเลยนะครับตัวนี้จะรองรับ 3G เลยนะครับรองรับ 3G แล้วเรื่องของการกันน้ำนะครับสามารถโดนน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับก็คือล้างมือตากฝนนะครับถ้าตากฝนมาก็รีบหาผ้าเช็ดนะครับล้างมือน้ำกระเด็นเช็ดออกไม่มีปัญหานะครับรุ่นนี้นะครับปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับดับหน้าจอเปิดหน้าจอนะครับปุ่มนี้นะครับด้านล่างนะครับจะเป็นปุ่มย้อนกลับนะครับย้อนกลับช่องลำโพงเขาเนี่ยเสียงก็จะออกมาจากตรงสายตรงนี้เลยนะครับด้านในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือนะครับมีสายชาร์จแม่เหล็กแล้วก็มีไขควงนะครับพร้อมกับน็อตสำรองนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในเมนูกันเลยนะครับอันนี้ปุ่มเปิดปิดจอนะครับนี่เป็นนาฬิกาแบบเข็มนะครับเราก็เปลี่ยนแบบนาฬิกาได้เหมือนสมาร์ทวอทช์ที่เป็น Android ทั่วไปนะครับอันนี้ผมหลีแสงสุดแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังสว่างอยู่นะครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับเนี่ยนะฮะก็จะตรงกับเวลาปัจจุบันนะครับสำหรับการเข้าเมนูนะครับก็คือปัดทางนี้นะครับทีนี้ด้านบนนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนต่างๆนะครับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับอะไรพวกนี้จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับก็จะมีนะครับตัวนี้จะเป็นการเคลียร์แรมนะครับเคลียร์แรมนะครับบอกสถานะ Wi-Fi นะครับบอกตั้งระดับเสียงอะไรพวกนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับปิดเสียงด่วนนะครับปิดเสียงเป็นทางด่วนนะครับอันนี้คือความสว่างหน้าจอนะครับผมปรับไว้ต่ำสุดแล้วนะฮะนี่นะครับถ้าเราลากจากตรงกลางจอนะครับลากจากตรงกลางจอลงมาก็จะเจอสถานะแบตเตอรี่สถานะซิมการ์ดนะครับวันที่นะครับถ้าเกิดเราลากจากแถบบนนะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับแถบบนนะครับตัวเตือนต่างๆแล้วก็ทางลัดต่างๆนะครับโหมดเครื่องบินนะฮะสั่นอะไรพวกนี้นะครับอันนี้คือเหมือนมือถือ Android เลยนะครับทีนี้ไปดูเมนูข้างในเขานะครับนี่นะครับก็จะไม่ซับซ้อนนะครับไม่ซับซ้อนมีข้อความมีโทรศัพท์นะครับตัวนี้ก็ปกติเลยนะครับใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้เป็นปุ่มย้อนกลับนะครับก็รายชื่อนะครับการตั้งค่านะครับกล้องนะครับแล้วก็เครื่องบันทึกเสียงนะฮะเรามาดูกล้องตรงที่ผมบอกว่ามันมีจะมีรูปนะฮะรูปคนยิ้มนะครับก็คือสามารถที่จะตั้งให้มันจับภาพอัตโนมัติเมื่อมีการยิ้มนะครับตัวนี้มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับโหมดหน้าสวยโหมดอะไรพวกนี้นะครับภาพพาโนรามาก็มีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะมีเครื่องบันทึกเสียงฮะมีประวัติการดาวน์โหลดนะครับอันนี้ยังไม่มีนะครับยังไม่มีประวัติมาก่อนนะครับ
ตัวจัดการไฟล์นะครับดูเนื้อที่นะครับ ก็การตั้งค่า Google นะครับนาฬิกาปลุกนะครับเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ปฏิทินนะครับตัวนี้อันนี้แผนที่นะครับเป็นเพลงนะครับตัวนี้แล้วก็แกลเลอรี่นะครับอันนี้คือการค้นหาทางลัดนะครับการค้นหาทางลัดเพื่อจะค้นหาแอปหาอะไรต่างๆนะครับตัวนี้มันหลีแสงหน้าจอได้เท่านี้จริงๆนะฮะก็เลยอาจจะไม่เห็นภาพชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าที่หน้าจอนาฬิกานี่ก็แจ่มเลยนะครับภาพสวยมากนะครับสีสันโอเคเลยนะครับก็ข้ามไปนะครับมาดูสิ่งที่เราชอบนะฮะก็คือพวก Facebook Line แล้วก็ YouTube นะครับ Play Store นะครับอันนี้มีวัดขึ้นหัวใจนะครับมีเซ็นเซอร์วัดขึ้นหัวใจตรงนี้นะครับข้างหลังนะครับอันนี้ก็คือ Play Store นะครับที่เอาไว้สำหรับโหลดแอปนะครับได้ตามใจชอบนะครับตัวนี้นี่นะครับก็โหลดแอปโหลดเกมนะครับแต่ว่าความจุ4 จิกนะครับก็ต้องหาเมมมาเพิ่มละฮะถ้าเกิดว่าชอบโหลดนะครับก็มาดูแอป Line นะครับก็สามารถที่จะลงทะเบียนเป็นผู้ใช้ใหม่นะครับในซิมก็เล่น Line ได้เลยนะครับแล้วก็ YouTube นะครับหลายคนชอบไปสวนน้ำเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งได้พบเพื่อนใหม่เล่นสไลเดอร์ แต่สไลเดอร์ที่ดูดีแข็งแรงเหล่านี้ นอกจากจะมีความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้ว ก็อาจจะมีอันตรายแอบแฝงอีกด้วย อันนี้ Facebook นะครับนี่นะครับก็จะเป็น Facebook เหมือนในมือถือเราเลยนะครับนี่นะครับให้ดูรูปสาวเลยนะครับสาวไหนไม่รู้จักนะครับนี่นะครับ Facebook นะครับครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Z01 นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจสมาร์ทวอทช์สไตล์ประมาณนี้นะครับดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตเล่นเฟซเล่นไลน์ในนาฬิกานะครับกล้องชัดแจ๋วนะครับ5 ล้านนะครับก็ลองดูนะครับเป็น X01 นะครับหน้าตาของเขานะครับรูปทรงของเขาเนี่ยมันจะเหมือนกับที่เราเคยได้ยินว่าเป็น ATS5 นะครับแต่ผมไม่สามารถที่จะคอนเฟิร์มได้นะครับว่าเป็นรุ่นเดียวกันนะครับอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับตัวนี้เป็น Z01 นะครับกล้องมันจะจับภาพไม่ค่อยได้เลยนะครับเพราะสีของเขาเป็นสีเงินแล้วก็หน้าจอเขาสว่างมากนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ